ถ้าผมถามว่าใครคืออินฟลูเอนเซอร์คนแรกของโลก คุณอาจจะนึกถึงดาราฮอลลีวูดหรือเน็ตไอดอลสักคนใช่ไหมครับ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์คือผู้หญิงลูกทูตชาวเยอรมันที่มีชีวิตอยู่ก่อนจะมีอินเทอร์เน็ตเป็น100 ปีเธอไม่มี Instagram ไม่มี TikTok สิ่งที่เธอมีคือความบ้าบิ่นและรถยนต์3 ล้อที่ไม่มีใครกล้าขับวันนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปปี1888ไปดูวินาทีที่ผู้หญิงคนหนึ่งตัดสินใจขโมยรถสามีออกจากบ้านและการกระทำที่ดูเหมือนจะบ้าบิ่นในวันนั้นมันได้เปลี่ยนให้เศษเหล็กในโรงนากลายเป็นตำนาน Mercedes-Benz ที่เรารู้จักกันในวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการและนี่คือตอน The Original Influencer ก่อนจะไปถึงฉากขโมยรถเราต้องเข้าใจความเจ็บปวดของผู้ชายคนนี้ก่อนครับคาร์ลเบนซ์คาร์ลคือวิศวกรอัจฉริยะครับในปี1886เขาสร้างสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมาได้มันคือเพเทนมอเตอร์วาเกนรถยนต์คันแรกของโลกที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปฟังดูเท่ใช่ไหมครับเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกแน่ๆแต่ในความจริงมันคือฝันร้ายครับรถของคาร์ลเสียงดังอย่างกับฟ้าผ่าควันขโมงเหม็นไปทั้งหมู่บ้านชาวบ้านในยุคนั้นไม่ได้มองว่ามันล้ำสมัยนะครับพวกเขามองว่ามันคือปีศาจบางคนเรียกมันว่ารถม้าที่ไร้หัวตำรวจถึงขั้นออกกฎห้ามขับในเมืองเพราะกลัวม้าจะตื่นตกใจและไปชนคนตายคาร์ลเบนซ์เจอแบบนี้เข้าไปเขาฝ่อครับเขาเป็นนักประดิษฐ์ไม่ใช่นักขายพอเจอคนด่ามากๆเขาเริ่มท้อแท้เขาเอารถไปจอดทิ้งไว้ในโรงนาคลุมผ้าไว้แล้วก็กลับมานั่งซึมเศร้าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาสร้างมาทั้งชีวิตมันคงเป็นขยะที่โลกไม่ต้องการแต่ในความมืดมนนั้นมีคนคนหนึ่งที่ยังเชื่อครับเธอคือเบอร์ธาเบนซ์ภรรยาของเขาเบอร์ธาไม่ใช่แค่แม่บ้านธรรมดาแต่เธอคือ Angel Investor คนแรกของเขาเธอเอาสินสอดทองมั่นมาลงทุนในบริษัทนี้เธอมองรถคันนั้นทะลุเปลือกนอกเธอไม่ได้เห็นปีศาจแต่เธอเห็นอนาคตเธอรู้ความจริงข้อหนึ่งที่ข่าวไม่รู้นั่นคือสินค้าจะดีแค่ไหนก็ไม่มีค่าถ้าไม่มีใครกล้าใช้มันเช้ามืดวันที่5สิงหาคม1888ขณะที่คาวกำลังนอนหลับเพราะความเครียดแบท่าตัดสินใจว่าถ้าสามีไม่กล้าโชว์ฉันจะโชว์เองเธอแอบปลุกลูกชาย2 คนยูเจนและริชาร์ดให้ลุกจากที่นอนพวกเขาย่องไปที่โรงนาค่อยๆเข็นรถ3 ล้อคันนั้นออกมาให้เงียบที่สุดเพื่อไม่ให้พ่อตื่นพอเข็นออกมาได้ไกลพอสมควรเธอก็หมุนไฟลท์วีลสตาร์ทเครื่องปุ้งปุ้งปุ้งเป้าหมายของเธอคือบ้านแม่ที่เมืองฟอสไฮม์ระยะทาง106กิโลเมตรคุณผู้ฟังครับ106กิโลเมตรสมัยนี้ขับชั่วโมงเดียวก็ถึงแต่สมัยนั้นถนนคือทางเกวียนขรุขระปั๊มน้ำมันไม่มีร้านซ่อมรถไม่มี GPS อย่าหวังเลยนี่ไม่ใช่การขับรถเที่ยวครับมันคือภารกิจฆ่าตัวตายและตลอดการเดินทางปัญหาถาโถมเข้ามาไม่หยุดน้ำมันหมดกลางทางคุณรู้ไหมเธอทำยังไงเธอต้องเข็นรถไปที่ร้านขายยาครับใช่ครับร้านขายยาเพราะสมัยนั้นน้ำมันเชื้อเพลิงที่เรียกว่าลิกรอยน์มีขายแค่ที่ร้านยาเพื่อเอาไว้ทำความสะอาดเสื้อผ้านั่นทำให้ร้านขายยาในเมืองวิสล็อกกลายเป็นปั๊มน้ำมันแห่งแรกของโลกโดยบังเอิญแต่ที่พีคที่สุดคือตอนที่ท่อน้ำมันตันผู้ชายอาจจะต้องการเครื่องมือช่างแต่แบท่าเบนซ์ดึงกิ๊บติดผมออกมาจากหัวแล้วแยงท่อจนทะลุพอสายไฟช็อตเธอใช้ยางรัดถุงน่องมาพันเป็นฉนวนนี่แหละครับคือจิตวิญญาณของผู้ประกอบการตัวจริงเจอปัญหาอย่าบ่นแต่ให้ใช้สิ่งที่มีแก้ปัญหามันเดี๋ยวนั้นแต่จุดที่อันตรายที่สุดคือตอนลงเขาครับ
ระบบเบรกสมัยนั้นเป็นแค่ไม้ธรรมดาที่ไปสีกับล้อพอลงเขาชันๆไม้มันไหม้ครับเบรกไม่อยู่วินาทีนั้นความตายรออยู่ข้างหน้าแบท่าตัดสินใจหักพวงมาลัยเลี้ยวเข้าร้านซ่อมรองเท้าข้างทางเธอสั่งให้ช่างเอารองเท้าหนังเก่าๆมาตอกตะปูทับลงไปบนเบรกไม้และวินาทีนั้นเองครับผ้าเบรกอันแรกของโลกก็ได้ถือกำเนิดขึ้นจากไอเดียของแม่บ้านที่แค่อยากพาลูกกลับบ้านในที่สุดหลังจากผ่านไป12ชั่วโมงที่ยาวนานเธอก็ถึงที่หมายทันทีที่ถึงเมืองฟอร์สไฮม์แบท่าทำสิ่งหนึ่งที่ฉลาดมากในเชิงการตลาดครับเธอเดินไปที่ไปรษณีย์แล้วส่งโทรเลขกลับไปหาสามีข้อความสั้นๆว่าถึงแล้วปลอดภัยดีข้อความนี้ไม่ได้แค่บอกผัวนะครับแต่มันคือการปักธงชัยข่าวการเดินทางของเธอแพร่กระจายไปเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่งหนังสือพิมพ์ลงข่าวหน้าหนึ่งชาวบ้านที่เคยกลัวปีศาจพ่นควันเริ่มเปลี่ยนความคิดจากที่เคยเห็นเป็นของอันตรายตอนนี้พวกเขาเห็นอิสรภาพครับพวกเขาเห็นผู้หญิงและเด็กขับไอ้เครื่องจักรนี้ข้ามภูเขามาได้โดยไม่ตายนี่แหละครับคือพลังของ User Review ที่แท้จริงคาร์ลเบนซ์พูดเปล่าๆว่ารถดีแค่ไหนคนไม่เชื่อแต่พอเบธาเบนซ์ขับให้ดูคนเชื่อทันทีและที่สำคัญเธอไม่ได้แค่ขับไปโชว์นะครับขากลับเธอก็ขับกลับเองเกือบ200กิโลเมตรแถมเธอยังจดบันทึกทุกปัญหาไปบอกสามีที่รักรถมันไม่มีแรงตอนขึ้นเขาคุณต้องเพิ่มเกียร์ต่ำนะที่รักเบรกไม้ใช้ไม่ได้ผลเราต้องบุด้วยหนังนะคำแนะนำของเธอทำให้รถรุ่นต่อมาสมบูรณ์แบบและนั่นคือวินาทีที่รถยนต์ Mercedes-Benz หรือในชื่อตอนนั้นคือ Benz Patent Motor Wagen พร้อมที่จะขายให้คนทั้งโลกจริงๆคุณผู้ฟังครับเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ถ้าคาร์ลเบนซ์คือสมองที่สร้างนวัตกรรมแบธาเบนซ์ก็คือหัวใจและกระบอกเสียงที่ทำให้นวัตกรรมนั้นมีลมหายใจครับในโลกธุรกิจของดีอย่างเดียวไม่พอครับคุณอาจจะมีสินค้าที่เปลี่ยนโลกได้แต่ถ้าไม่มีใครกล้าใช้ไม่มีใครกล้าการันตีมันก็เป็นได้แค่เศษเหล็กในโรงนาแบธาเบนซ์สอนให้เรารู้ว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่คนหน้าตาดีที่ถือสินค้าแต่คือคนที่กล้าพอที่จะเอาตัวเองเป็นเดิมพันเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งนั้นมันดีจริงดังนั้นครั้งหน้าที่คุณเห็นโลโก้ดาว3แฉกของ Mercedes-Benz บนท้องถนนอยากให้คุณนึกถึงผู้หญิงคนนี้ครับแบธาเบนซ์สตรีผู้ขโมยรถสามีและขับมันพาโลกเข้าสู่ยุคใหม่ตลอดกาลสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ธุรกิจที่มันเหมือนดูหนังแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ